จากทาคายามะเมื่อคลิปที่แล้วเราตื่นเช้ากันมากๆเพื่อนั่งรถบัสไปชิราคาวาโกะกันค่ะถ้าใครยังไม่เคยมาที่นี่เนี่ยก็จะแนะนำให้มาเช้าๆหรือว่าถ้าให้ดีก็คือค้างที่นี่เลยแต่ว่าก็จะจองยากหน่อยหนาวปะ เฉย ตะกี้ยังบ่หนาวอยู่เลย ๆก็พออยู่ในที่ร่มมันก็จะหนาวพอออกแดดก็จะเฉย อ๋อคิดว่าทุกคนที่เคยมาญี่ปุ่นน่าจะเคยมาชิราคาวาโกะแล้วหรือเปล่าคุณเคยไหม ไม่เคย แล้วเคยมาญี่ปุ่นปะ เคย อ้าวเหรอโอเคนั่นแหละเรามา3 รอบแล้วเคยมานอนที่นี่ด้วยแต่มา3 รอบนี่ไม่ซ้ำฤดูนะมีหน้าร้อนหน้าหนาวอันนี้มาหน้าออทัมที่ทุกอย่างยังเขียวอยู่ พกกล้องแตกต่างกันด้วย มันดียังไง มันดียังไงก็ได้กล้องใหม่ได้ไมค์ใหม่มันก็ดีอยู่แล้วแหละ อ๋อ ทริปนี้เลิกดีกิฟได้เอา Sony A7C Mark II มาใช้ค่ะหลังจากที่ใช้ตัวแรกมา3 ปีก็รอแล้วรอเล่าในที่สุดมันก็ออกมาสักทีทริปนี้เป็นครั้งแรกที่กิฟได้เอากล้องมาใช้นะคะเพราะงั้นก็มาดูไปพร้อมๆกันเลยว่ากล้องมันเป็นยังไงบ้างยังไงนะเมื่อกี้บอกว่าอ่านอะไรมานะ ไม่ได้อ่านรู้อยู่แล้ว ความรู้ใหม่ที่รู้อยู่แล้ว หมู่บ้านเขาบอกว่าหมู่บ้านแห่งนี้นอกจากจะได้รางวัลยูเนสโกแล้วเนี่ยสาเหตุที่ได้รางวัลยูเนสโกเนื่องจากว่าหมู่บ้านนี้ดำรงอยู่ไปด้วยภูเขาที่โอบล้อมแล้วก็อาศัยมาอยู่ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษตั้งแต่สมัยสงครามจนมาถึงปัจจุบันจุดเด่นก็คือหลังคาเขาเป็นหลังคาที่ชื่อว่ากัตโชสุคุริ คนฉลาด เป็นเขาบอกว่ามันเป็น ความรู้จริงว่ะ เขาบอกว่ามันเป็นหลังคารูปพนมมือ อ๋อใช่ถูพอก เรา ต้ ม อ อง งไปปุ๊บก็จะเห็นว่า วินานี้ได้ เฮ้ยมันหลังคาพนมมือจริงแต่น่าจะพนมแบบนี้ เพราะมันเป็นอย่างเงี้ยก็เลยจะไม่รู้ว่าแล้วมันพนมมือไงวะ ก็พนมแบบไม่สนิทไงคลิปนี้เนี่ยจะมีภาพจากกล้อง Sony A7 Mark IV ด้วยเพราะว่ามิกช่วยกิฟถ่ายมันก็จะปนๆกันหน่อยคลิปไหนที่มาจาก A7C Mark II เนี่ยเดี๋ยวกิฟจะแปะตัวเล็กๆเอาไว้ให้ที่มุมขวาล่างจะได้แยกกันออก Instagrammer เขามาล่ามุมแต่มุมนี้มันต้องเดินออกมานอกหมู่บ้านเลยแต่ว่าไกลพอตัว 1 วัน 2เฮ้ยมึงจะได้ยังไงมึงจะได้เดินยัง ก็ เดินได้ ไม่ก็เจมันให้เดินหน้าถอยหลัง คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือตัว Mark II มันต่างจากตัวแรกมากไหมสำหรับกิ๊บมันต่างมากค่ะเอาที่เห็นชัดสุดเลยก็น่าจะปุ่ม Quick Switch อันนี้ที่ทำให้เราสามารถสลับโหมดถ่ายวิดีโอกับถ่ายภาพได้ทันตาเห็นคือการตั้งค่าถ่ายวิดีโอกับถ่ายรูปมันไม่เหมือนกันนะเนาะที่ผ่านมากิ๊บก็ถ่ายรูปน้อยลงเยอะเพราะว่าขี้เกียจสลับไปมาแล้วก็ขี้เกียจตั้งค่าใหม่ Quick Switch อันนี้มันก็เลยทำให้กิ๊บสามารถถ่ายรูปและถ่ายวิดีโอแทบจะพร้อมๆกันได้เลยก็เลยได้ถ่ายรูปเพื่อนๆแล้วก็โมเมนต์ระหว่างทางเยอะขึ้นใช่ไหม ขอบใจมาก ร้อนใช่ไหม ร้อนเลยเมื่อเช้าอย่างหนาวอ่ะเมื่อเช้ามันกี่องศานะ ห้า เอาเมื่อเช้า5เลยเหรอ ใช่ น่าจะ20 อ่ะ ฉันว่าต้องมี 20 18ฟีอาจจะ15ฟีลไลค์18หลังจากนั้นกิ๊บก็เข้าไปเที่ยวบ้านคันดะหรือว่าคันดะเฮาส์บ้านอายุ160 ปีของครอบครัวคันดะที่ยังคงสภาพเดิมไว้อยู่แล้วก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ข้างในมีทั้งเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆมีห้องต่างๆให้ดูที่นี่เนี่ยเขาจะจุดไฟให้มีควันตลอดเวลาเพื่อป้องกันเชื้อราที่อาจจะเกิดขึ้นบนหลังคาเราก็เลยได้เห็นลำแสงสวยๆอย่างนี้ปกติพวกงานโปรดักชันบางงานเนี่ยเขาก็จะตีสโมกทำให้มันมีควันแบบนี้เราจะได้มองเห็นลำแสงจะเอารูปใช่ไหมนั่งขนาดนี้ก็คงต้องรูปแหละ โอเคได้ ถ้าใครเคยถ่ายวิดีโอในที่คอนทราสต์จัดๆแบบนี้น่าจะเจอปัญหาว่าไม่ภาพมืดไปจนมันกลายเป็นปื้นดำๆไม่มีรายละเอียดก็จะสว่างไปจนจุดขาวมันไม่มีรายละเอียด A7C Mark II เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอ10 บิตได้แล้วทำให้เราถ่าย S-Log ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นเก็บรายละเอียดทั้งจุดสว่างแล้วก็จุดมืดได้ดีขึ้นในทางเทคนิคก็คือจำนวนสีมันเยอะขึ้นเวลาเอาคลิปมาย้อมสีเนี่ยมันก็จะย้อมได้ยืดหยุ่นขึ้นกิ๊บก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันแต่แบบภาพมันนัวขึ้นอะด้วยความที่มาที่นี่หลายรอบเนี่ยกิ๊บก็วาดรูปที่นี่ไว้หลายรูปเลยค่ะตั้งแต่สมัยที่ยังชอบวาดรูปสีน้ำอยู่ภาพต้นฉบับหายไปแล้วนะมีแต่รูปค่ะ โอเค โฟกัสปะ ปุ๊บแล้วก็แปะภาพโบ๊ะขึ้นมาต้นฉบับ ซูมมีเดนเทเลใช่นี่คือต้นฉบับแต่ว่ามันมีบ้านหลังน้อยทางซ้ายเติมเข้ามาแล้ว อ่า นี่รูปนี้เหมือนบ้านไทยเลยรู้ป่ะ ก็ แบบเพิ่มหมาแหงนป่ะเนี่ย ไม่ใช่เพิ่งหมาแหงนมันจะเป็นหลังคาแบบอย่างเงี้ยด้านเดียว อ๋อใช่ อันนี้เรียกหลังคาจั่ว อ่า แต่ถ้าไม่มีสามเหลี่ยมข้างหน้าเรียกปั้นหยา ไหนเพิ่งมาแงนภาษาอังกฤษเขาเรียกหลังคาอะไรนะ ฮะด็อกอะไรที่แบบป่ะ ลีนลูกลีนนิ่งลูก ด็อกลีนฟอร์เวิร์ด อะไรวะลืม lean to อะ บ้างนี้เรียกว่าอะไร อันนี้เรียก lean from
และแน่นอนเราต้องขึ้นมาเช็คอินจุดชมวิวมุมมหาชนของที่นี่เอาใหม่เดี๋ยวใครเป็นตัวไหนชี้อ่ะเธอชี้หน่อย เอาตัวสีดำ ฉันเป็นตัวนี้โอเคโอเค1 2 3ใช้ได้ไม่ธรรมดาใช้ได้เราออกเดินทางด้วยรถบัสจากทาคายามะไปคามิโคจิใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราเจอทั้งฝนตกเจอทั้งเมฆทั้งพายุหิมะที่อื่นเราอาจจะไม่มีดวงเท่าไหร่แต่ที่นี่ไม่ใช่ค่ะทุกคนพึมพำเลยครับว่าสวยหันไปทางไหนก็สวยคือมาช่วงพีคของที่นี่พอดีเลยโชคดีมากๆคืนนี้กิ๊บกับเพื่อนๆจองเป็นบ้านพักค่ะนี่ก็จะเป็นบ้านของเราอีก2 คืนเก็บของเสร็จแล้วก็ออกไปเดินเล่นกันที่นี่เขามีป้ายเตือนด้วยค่ะว่ามีหมีดำเพราะงั้นห้ามออกจากที่พักหลัง3 ทุ่มส่วนแลนด์มาร์คของที่นี่เนี่ยก็คือสะพานกัปปะมาชิซึ่งอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถบัสสามารถมาเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับได้ท่าล่อแหลมมากเลย ไม่ได้นะเด็กทำตามไม่ควรลอกเลียนแบบ ๆเขาไม่ลงเหรอ นี่ติมันที่เท่าไหร่นะเราไม่ได้นับแบบ5 ป่ะ ของทริปนี้เหรอ หรือของวันนี้ เราน่าจะเกือบ10แล้วซาวครีมที่คามิโคจิหวานไปหน่อยที่ไหนอร่อยสุดที่กินมาไอ้โทยาม่าที่นั่นน่ะไม่ใช่โทยาม่าข้างบนตรงเมอร์โดเมอร์โดอร่อยสุดจริงด้วยความที่เป็นฤดูใบไม้ร่วงฟ้าก็เลยมืดเร็วมากผ่านไปแป๊บเดียวก็เริ่มเย็นแล้วเราก็เลยออกไปถ่ายรูปเล่นกันอุปกรณ์ใหม่อีกชิ้นหนึ่งของกิฟคือขาตั้งค่ะเป็นขาตั้งดีๆอันแรกของกิฟเลยความพิเศษคือถอดออกมาเป็นขาตั้งอีกอันได้จะถือถ่ายแบบชาวบล็อกก็ได้ชาวบล็อกนี่คล้ายๆกับชาวร็อกหรือเปล่าคล้ายๆก็สะดวกดีเพราะว่าบางคนก็ไม่อยากถือขาตั้งอันใหญ่ตลอดเนาะแต่จริงขาตั้งทั้งเซตเนี่ยก็ถือว่าเบาแล้วแหละยี่ห้อเฮปิอย่าลืมนะครับยี่ห้อเฮปิอ่านว่าอะไรไม่รู้จังหวะนี้ต้องขายของต่อเพราะว่าฟีเจอร์ใหม่ของ AJC Mark II เนี่ยเอามาจับคู่กับขาตั้งกล้องก็คือดีงามคนที่ถ่ายตัวเองแบบไม่มีคนช่วยถ่ายเนี่ยปกติก็น่าจะมีข้อจำกัดว่าต้องใช้ขาตั้งแล้วก็จะได้แต่มุมกล้องนิ่งๆเนาะแต่ AJC Mark II เนี่ยเขามีฟีเจอร์ล้ำๆชื่อว่า AI Auto Framing โดยกล้องจะครอปภาพแล้วก็แทร็กตามตัวเราประหนึ่งว่ามีตากล้องส่วนตัวมุมคลิปที่ได้ก็จะไม่ได้เหมือนภาพขาตั้งนิ่งๆและมันก็จะดูมีชีวิตชีวาขึ้นเหมือนมีคนช่วยแผนกล้องให้อันเนี้ยว้าวมากดูที่มอนิเตอร์จะเห็นเลยว่ามันครอปให้แบบเรียลไทม์นะคะเราสามารถตั้งค่ารายละเอียดต่างๆของมันได้ด้วยเช่นจะให้มันเริ่มตอนไหนจะครอปเยอะไหมเต็มตัวครึ่งตัวหรือว่า close up ตามติดเหมือนเงาตามตัวถึงกิ๊บจะเป็นคนชอบมุมกล้องนิ่งๆนะแต่การที่มันมีออปชันแบบนี้ให้เลือกใช้กิ๊บว่ามันก็ไม่เลวนะที่คามิโคจิตอนเช้าแสงสวยไหมกิ๊บไม่รู้เหมือนกันเพราะว่ากิ๊บไม่ได้ตื่นแต่ว่าช่วงแสงเย็นเนี่ยสวยมากถ้าใครแค่แวะมาเช้าเย็นกลับก็อาจจะไม่ได้เห็นเข้าบ้านพร้อมอาหารเย็นไม่อันนี้อาหารมื้อดึกมิโซะราเมงแล้วมื้อเย็นคืออะไรมิโซะราเมงมีซื้อว่าเผื่อปะเผื่ออันนี้คือเขาแปลแล้วเขาบอกว่า amazing มิโซะก็อร่อยมาก amazing มิโซะใช่ไหมพอแสงหมดเราก็กลับบ้านกินข้าวจริงๆเขามีร้านอาหารนะคะแค่ว่ามันปิดแล้วแล้วก็จบกันไปกับวันแรกที่คามิโคจิอันนี้เป็นวันที่2ที่คามิโคจิครับวันนี้กิจกรรมเรามีอะไรบ้างก็เมื่อวานเรานอนที่เคบินกลางป่าแต่วันนี้เดี๋ยวเราเดินไปไทโชเล็กไทโชพอนนี้จริงๆมันนั่งรถบัสไปได้แต่ว่าเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเดินแดดมากเราจะได้เห็นแบบว่าทัศนียภาพแบบนี้นะฮะก็คือเดินประมาณ1 ชั่วโมงตะกร้ามันสวยมากเลยจริงเหรอใช่มันดูแบบว่ามันอยู่ในหนังเลยมุมนี้สวยมากเลยแต่ว่าต้อง72 ล้านต้องเทเลต้องใช้เลนส์เทเลซึ่งเราไม่มีแต่เราจะมีไปทำไมในเมื่อเพื่อนมีเราก็ยืมเพื่อนทริปนี้กิ๊บพกมาแค่เลนส์35 มิลตัวเดียวเลยค่ะที่เหลือก็ยืมเพื่อนอันนี้ภาพจากเลนส์72-100ของมิก
เส้นทางที่เราเดินเนี่ยมันเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะไม่ได้มีวิวว้าวๆอะไรให้ดูมากมายแต่ว่าแค่ดูป่าก็เพลินแหละที่บอกว่าเดินชั่วโมงนึงเนี่ยเกินแน่ๆเพราะว่าหยุดถ่ายรูปกันตลอดทางพี่เมฆขำดังมากไมค์เกือบพีครอบหน้ามาใหม่แล้วมาเดินป่าจริงๆตอนแรกก็ตั้งใจจะมาเดินป่าแต่ท้อใจก่อนก็เลยยกเลิกไป ท้อใจทำไมถึงท้อใจ เจ็บเท้าไม่ค่อยดีช่วงนี้ทำกายภาพอยู่ เป็นอะไรครับ มันแบบตรงข้อต่อนิ้วนางสองข้างมันแบบมีน้ำข้อรั่วน้ำรั่วไม่ใช่น้ำรั่วเรียกว่าอะไรมีน้ำไขข้อรั่วออกมานิดนึง แล้วเมื่อไหร่ฮะ อย่างกับเจอด็อกเตอร์ เมื่อไหร่หายไม่รู้เหมือนกันก็จริงๆก็ทำกายภาพพักหนึ่งเลยนะแต่มันยังเจ็บอยู่เลยมันคงเรื้อรังแหละ ไว้นะครับ ขอบคุณค่ะ เส้นทางเดินป่าหลายเส้นเลยค่ะตั้งแต่วันเดียวจบง่ายๆไปจนถึงยากๆเดินหลายวันก็มีรอบนี้เราไม่ไหวแล้วก็มาเดินสวยๆให้เขาถ่ายรูปให้เรียกว่าหยุดทุกๆ3 ก้าวเดี๋ยวจะเทสระบบกันสั่นของ Sony A7C2 โอ้โห ยัง ได้ยินมาว่ากันสั่นตัวเนี้ยระบบ Active มันแบบโอเคมากเพราะว่าเขามีระบบอะไรวะไกโรปะรู้จักปะ ไกโร ใช่ที่มันทำให้แบบกันสั่นมันโหดมากก็เลยจะลองเทสให้ดูว่าเปิดปิด Active กับ Standard มันช่วยได้เยอะแค่ไหนสำหรับคนที่แบบไม่ได้ใช้กิมบอลน่าจะดี ตามไปดู previously on Ghibli เดี๋ยวปิดตรงไหนก่อนหาก่อน ระบบการสั่นของ Sony เรียกว่า Steady Shot ค่ะ มี 3 โหมด Active Standard แล้วก็ Off กิ๊บกด Record แล้วก็เดินตามปกติเลยไม่ได้ย่อง อันนี้คือ Steady Shot Off ก็จะสะเทือนถึงดวงดาว Standard ก็จะนิ่งขึ้นมานิดนึงเพราะว่ากล้องมันจะชดเชยการสั่นซ้ายขวาขึ้นลงให้ ส่วนอันนี้คือ Active ค่ะ ลื่นมากการสั่นซ้ายขวาขึ้นลงแล้วก็เรื่องหมุนด้วย เทียบให้ดูแบบ off กับ active ก็จะเห็นว่าต่างกันชัดมาก เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ A7C ตัวที่แล้วไม่มี ก็ดีใจมากค่ะที่มันมีแล้ว ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอบ่อน้ำเล็กๆ ชื่อว่าไทชิโร่อิเกะพอน กราฟิกตรงนี้นะครับเขาจะอธิบายให้เราเห็นถึงว่าการกำเนิดของเวทแลนด์นั้นเป็นอย่างไรของที่นี่ ซึ่งที่นี่คือทาชิโร่อิเกะพอนแอนด์เวทแลนด์ คือมันทับถมลงไปใช่ไหม ถูกต้อง ใช่ไหม ถูกต้อง เก่งมากทุกคน ขอบคุณมากที่ช่วยผมไว้ก็เกิดเป็นเวทแลนด์นี่เคอร์เรนต์แปลว่า ขนาดนี้อ๋อปัจจุบันเฮ้ยไปเมื่อคืนเนี่ยเหมือนกัน เวทแลนด์เป็นภาษาไทยแปลว่า พื้นที่ชุ่มฉ่ Beach tree แต่อันนี้คือต้นเบิร์ช Oh my child, I know you're hurt and you can't let go. ผ่านไปหลายชั่วโมงในที่สุดเราก็มาถึงไทโชอิเกะพอน Deserve all the bad and the hurt. ครีเอเตอร์ชั้นนำของประเทศไทยมากางขาตั้งให้ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง แน่นอน แถมยังเป็นขาตั้งของซูมคาเมล่าร้านกล้องสีชมพู ที่ตอนนี้เขายังพรีออเดอร์กันอยู่ชื่อมันอ่านว่าอะไรพี่เมฆลองอ่าน ไหน มิกก็ได้ ำผมคิดว่าถ้าใช้หลักการเดียวกับเฮติก็น่าจะเฮติ โอ้โห มีจือป่าก็มีจือป่า Just hold on tight. ขออินเนอร์ออกมาอีกแบบพี่น้องล้วงหน่อยค่ะน้องหน่อยเดี๋ยวนะคะแฟชั่นไซด์ของเขาที่นี่ค่ะอีกค่ะ ทำเวลาค่ะทำเวลา ทำเวลาค่ะ ใกล้เลิกกองแล้วค่ะ เดี๋ยวโดนโอทีค่ะโดนโอที ไม่ได้นั้นคือ โอทีค่ะ แล้วคือคนถ่ายมีแต่ผู้ชายผู้หญิงไม่มีใครถ่ายเลยค่ะแหมตายแล้วแต่ละคน กิฟเชื่อสุดใจเลยว่าไปที่ไหนไม่สำคัญเท่าไปกับใคร ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากค่ะ ได้มาญี่ปุ่นกับเพื่อนๆในรอบหลายปี ยังไงก็ขอบคุณที่แวะมาเที่ยวด้วยกันนะคะ